วัสดีตอนแรงๆครับพี่น้องครับไปทักทายและส่งกำลังใจให้พี่น้องนะครับเพื่อเก่านะครับเดี๋ยวแรงๆฝนหลังจากฝนหยุดตกนะครับก็มาหาเลาะเบิ่งตรงไห้ตรงหน้านะครับอากาศดีๆนะครับหลังจากฝนตกแล้วนะครับใครแน่ครับเริ่มเย็นเริ่มยังแน่ฝนตกมาเริ่มไม่แห้งนะครับได้ครับให้พี่น้องดูแลสุขภาพนะครับพี่น้องเฮงๆนะครับปังๆนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม